วันที่ 26 มีนาคม 2569 เวลา 9 นาฬิกานายโชค กิจฉาโน นายกเทศมนตรีตำบลน้ำน้อย เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการจัดนิทรรศการวิชาการและส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางวิชาการของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและหน่วยงานอื่นๆ ประจำปีพุทธศักราช 2569 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถและประสบการณ์ของเด็กนักเรียนและครู เพื่อจะได้มีโอกาสแสดงผลงานของเด็กปฐมวัยและได้แลกเปลี่ยนแนวทางในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายไปเป็นแนวทางในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้มีมาตรฐานด้านการศึกษาที่ดีต่อไป ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโคกหานค่ะ